ฉันน่ะเบื่อที่จะมาทนฟังญาติพี่น้องฉันมาต่อว่าต่อขานหาว่าฉันทำให้นามสกุลเสื่อมเสียหาว่าฉันเลี้ยงลูกไม่เป็นบ้างแล้วจำไว้นะหลังจากที่แกออกจากนี่ไปแกจะต้องอยู่ในสายตาฉันตลอดไปแล้วแม่แกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งด้วยอีกแต่เขาเป็นลูกของฉันเหมือนกันนะฉันจะไม่มีสิทธิ์ได้ดูแลเขาบ้างเลยเหรอแล้วยังจะพูดอีกเหรอไม่เข็ดเลยยังไงฮะโอ้ยคุณก็ดีแต่ใช้กำลังอะไม่เคยจะสงสารลูกเลยบอกให้หยุดพูดทำไมพ่อต้องทำร้ายแม่ด้วยครับเพราะมันเรื่องของฉันน่ะแล้วมันเป็นหน้าที่ของฉันด้วยฮะวันนี้เมื่อฉันปกครองดีๆกันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องโดนอย่างนี้ละแกด้วยจำไว้ก้องจะไปไหนได้เวลากินยาแล้วครับพ่อกับแม่กลับไปก่อนก็แล้วกันไว้ค่อยมารับผมวันที่ผมกลับก็แล้วกันฮะแล้วดูมันทำเลยเฮ้ยมึงนั่งคนเดียววะเป็นไรวะเมื่อกี้พ่อกับแม่แกมาเยี่ยมแกไม่ใช่เหรอรอไปแล้วใช่ไหมกล้องพ่อกับแม่แกอยู่ด้วยกันต้องมีทะเลาะกันบ้างดิวะคนอยู่ใกล้กันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะเว้ยแกน่าจะเข้าใจนะที่ฉันลองมานั่งคิดดูแล้วเนี่ยนะถึงแม้ยังไงฉันเลิกยาออกจากที่นี่ไปได้เนี่ยนะกลับบ้านฉันคงต้องใช้ยาอีกแหละเฮ้ยทำไมแกพูดอย่างนี้วะก็แกลองเป็นฉันดูมั่งสิวะมานั่งเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเนี่ยแกจะคิดยังไงฮะแล้วแกจะไปสนใจมันทำไมเล่าแกจำไม่ได้เหรอวะว่าตอนที่เราสองคนเสี้ยนยามันทรมานขนาดไหนแล้วแกจะคิดกลับไปใช้มันอีกเหรอก็แกเป็นเพื่อนคนที่ฉันมีนะเว้ยฉันไม่อยากเห็นแกกลับไปใช้มันอีกอย่าหาว่าฉันคิดไม่ดีกับแม่กันเลยนะแต่แกแน่ใจแล้วเหรอว่าเมื่อวันหนึ่งอะแกออกจากที่นี่ไปได้อะแม่แกเขาจะดีกับแกฉันก็อยากเลิกได้นะแต่พูดตามตรงเลยถ้าเกิดกลับไปที่บ้านแล้วเจอสภาพอะไรอย่างนี้เดิมๆเนี่ยนะไม่แน่ใจตัวเองว่ะใช่ก่อนตายแล้วก่อนตายไปจากคุณแล้วตายไปจากบ้านนี้แล้วสำหรับฉันก่อนไม่เคยตายนะคะคุณเลิกพั่มเพ้อถึงก่อนสักทีจะได้ไหมไอ้คนที่มันยังอยู่เนี่ยทำไมคุณไม่ไปสนใจคุณเคยคิดบ้างไหมว่าดึกดื่นป่านนี้แล้วนาทีมันจะเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนช่างเป็นไรล่ะเขาโตแล้วนะถ้าเขาไม่รู้จักคิดอะทำไมเราจะต้องไปสนใจเขาด้วยล่ะเคยมีไหมเคยมีที่เขาจะทำให้เราสบายใจสักครั้งเคยมีไหมคะที่ก่อนต้องตายไปพบใครพบใครอะคุณจำได้ไหมล่ะคุณจะเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทำไมล่ะยานีเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุคุณเข้าใจไหมและมันก็ไม่ใช่ความผิดของนาทีเขาด้วยทำไมจะไม่ใช่คะนาทีเป็นคนทำให้ก่อนต้องตายอะนาทีเขาเป็นคนพาก่อนไปจากเราเข้าใจไหม ค
โอ้มาสองคนเล่นเก่งจริง เฮ้ยขอบใจมากเฮ้ยนะเก่ง ใจมากใจมากอ่ะไปแล้วนะไปแล้วนะวันนี้เจอกันใหม่นะ ไอ้คุณแจ๊ เล่นด้วยกันนะ เฮ้ยถ่ายกล้องมาเฮ้ย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ แต่วันนี้ใหม่ได้ใหม่ได้ใหม่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทีแกจะไปไหนวะ เฮ้ยนี่ที มันเรื่องอะไรของแกวะทำไมแกไม่คุยกับเขาฮะ ฉันไม่อยากให้ใครมาสงสารฉันไง เฮ้ยเขาอาจจะไม่คิดงั้นก็ได้ เขาจะไม่คิดอย่างนั้นได้ยังไงวะแกจำไม่ได้เหรอสภาพในตอนแรกที่ฉันเจอกับเขากับตอนนี้มันต่างกันลิบลับเลยนะเว้ยฉันเขาไม่ฉันว่าเขาเท่ฉันมาก แกคิดมากไปปะวะ ไม่หรอก ใครที่ไหนเขาจะมาคิดดีๆอย่างที่อย่างเราวะ แต่ถึงไงด้วยแกก็ควรจะคุยกับเขาหน่อย ดูท่าทางเขามีเรื่องอยากจะคุยกับแกมากเลยนะเว้ย เขาก็ต้องมีดิก็เรื่องที่เราไปอัดแปลด้วยไง แกอย่าพูดถึงไอ้ขี้เก๊กนั่นได้ไหมวะ กูเองหงุดหงิดโอ้ยถ้าเกิดไม่ใช่เพราะมันนะ เราสองคนคงไม่ถูกพักการเรียนหรอก เฮ้ยดูนั่นเด็แกเป็นใครอ่ะ เข้ามานี่ทำไมฮะ จะขโมยของอะไรบอกมานะ ช่างไม่ใช่หรอกคิรูเซ่เป็นใคร นี่ มาบำบัดเหมือนกันใช่ไหม ฉันว่าทางแปลกๆว่ะ บอกเจ้าที่เลยดีกว่า อย่าเลยพี่ ผมขอร้อง อย่าไปบอกใครนะพี่ไม่งั้นผมแย่แน่เลยอ่ะ นายชื่ออะไร ชื่อจุก พี่สองคนมาบำบัดกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ งั้นดีแล้ว พี่สองคนอย่าไปบอกใครนะว่าผมแอบออกไปข้างนอกอ่ะไม่งั้นผมแย่แน่เลยอ่ะ ถ้าพี่ช่วยผมนะเอางี้ดีกว่า สนใจไหมพี่ ถ้าพี่ช่วยผมนะไม่ได้แน่ก่อนผมก็มี รับรองผมปากผมไม่บอกใครหรอกเอาไว้เถอะพี่เดี๋ยวช่วยกันน่าพี่ ผมไม่พูดพี่ไม่พูดใครจะเป็นกล้องทำไมล่ะพี่เอาไปเถอะก่อนดีกว่าพี่ยังไงพี่อยากได้ของนี่ไปหาผมที่เดี๋ยวพี่เตะชั้น2แล้วกันนะแล้ว เฮ้ยทีขอบใจมากนะเว้ยเมื่อกี้ฉันเกือบไปแล้วว่ะ ไม่ใช่แกคนเดียวหรอกเว้ยฉันไม่เกี่ยวกับมันว่ะเฮ้ยไปเถอะฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย ฉันว่าแกอย่าหลบหน้าเขาต่อไปเลยว่ะ คุยกับเขาสักหน่อยเถอะ บางทีนะเว้ยเขาอาจจะไม่ได้คิด อย่างที่แกคิดก็ได้ เดี๋ยวฉันไปรออยู่นู้นนะเว้ย นาที คุณมีอะไรอ่ะทำไมต้องหลบหน้าฟ้าด้วย ผมไม่ได้หลบหน้าคุณซะหน่อย แต่คุณไม่กล้าสู้หน้าฟ้า มันเรื่องอะไรกันคะ ก็ได้ค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากคุยกับฟ้า เดี๋ยวฟ้า เกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ คุณไม่อยากพูดถึงมันเหรอคะ แต่ว่า นาทีคะที่ฟ้าอยากรู้ก็เพราะฟ้าอยากจะช่วยคุณฟ้าไม่ได้อยากจะซ้ำเติมคุณนะคะ แล้วทำไมคุณถึงอยากช่วยขี้ยาของผมครับ รู้ไหมคะทำไมฟ้าถึงตกลงเป็นอาสาสมัครที่นี่ ก็เพราะฟ้าเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นทาสยาเสพติดหรอกนะคะทุกคนล้วนมีทางเดินของตัวเองผิดบ้างถูกบ้างแต่คนที่กำลังติดยาคือคนที่กำลังเดินหลงทางฟ้าอยากจะนำทางให้พวกเขาไปในทางที่ถูก ผมเริ่มใช้ยามานานแล้วฟ้า ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะรู้จักกับคุณซิในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเพราะว่ามันช่วยผมลืมในเรื่องผมอยากลืมได้ ผมเริ่มต้นด้วยยาอี ต่อมาก็โคเคนแล้วก็เฮโรอีน และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ถูกพักการเรียน จากนั้นมา ผมใช้มันหนักขึ้น หนักขึ้น ไม่รู้ตัวนะฟ้าว่าผมได้ถลำลึกมาขนาดไหนแล้ว ผมจะรู้สึกตัว ผมก็ตกเป็นทาสของมันแล้ว แต่ตอนเนี้ยผมไม่อยากยุ่งกับเรื่องพวกนั้นอีกแล้วครับเพราะนั่นก็คือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ มันก็แค่นี้แหละฟ้าสำหรับเรื่องไอ้ขี้ยาของผมอะ อย่าดูถูกไปอย่างนั้นสิคะถ้าคุณคิดได้อย่างนี้คุณก็ไม่สมควรจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่ยาหรอกนะคะ แต่ทุกๆคนก็พูดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอครับ ผมว่าฟ้าจะฟังเรื่องของผมอีกเลย มันไม่เหมาะกับคนดีๆอย่างคุณหรอกครับ นาทีคะบางครั้งการได้ระบายออกมาก็ดี โดยเฉพาะถ้าคุณได้ระบายกับคนที่เข้าใจคุณ คุณเข้าใจผม ค่ะ แล้วเรื่องที่คุณบอกว่าเกลียดผมวันนั้นเนี่ย พูดจริงเหรอครับ นาทีคะฟ้าขอโทษนะคะ ตอนนั้นฟ้ากำลังสับสนที่ฟ้าพูดไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่าคุณกับเพื่อนทำร้ายเอง คุณอยากขอโทษผมเลยฟ้า ผมเองน่าจะเป็นฝ่ายขอโทษคุณมากกว่า ตอนนั้นเนี่ยผมแค่อยากจะอธิบาย ว่าทำไมผมกับเพื่อนถึงทำร้ายเอก ยังไงคะ ช่างมันเถอะฟ้า เรื่องมันผ่านมานานแล้วครับ แค่ตอนนี้คุณเข้าใจผมนะ
ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวกล้องจะรอนะ ทำงานเป็นไงบ้างจ๊ะไม่เห็นฟ้าเล่าให้ฟังเลยอ่ะ เนี่ยคุณนั่งเงียบตลอดทางเลยนะ เหรอคะ ฟ้าคงคิดอะไรเพลินๆในนั้น แล้วจะคิดอะไรมีผมบ้างหรือเปล่าจ๊ะเล่าให้ฟังได้ไหม ไม่ใช่หรอกค่ะ คือ ฟ้ากำลังนึกถึงเรื่องที่คุยกับคนไข้วันนี้อะค่ะ เอาอีกแล้วอ่ะฟ้านึกถึงแต่เรื่องของคนอื่นน่ะไม่เห็นคิดถึงเรื่องของผมเลยอ่ะ เนี่ยคุณจะคุยเรื่องเกี่ยวกับผมบ้างไม่ได้เลยเหรอ ค่ะ ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น เอกช่วยเล่าเรื่องที่เอกถูกรุมทำร้ายที่มหาวิทยาลัยให้ฟ้าฟังได้ไหมคะ ทำไมล่ะจ๊ะทำไมฟ้าถึงอยากฟังเรื่องนี้ล่ะจ๊ะเอ๊ะผมเคยเล่าให้ฟ้าฟังแล้วนะ เหรอคะ ฟ้าจำไม่ได้เลยอ่ะ ฟ้าจำได้แค่ว่า พอฟ้าแยกกับเอกวันนั้นแล้ว พอฟ้าเจอเอกอีกวันน่ะ ก็เห็นเอกสะบักสะบอมแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะก็วันนั้นเนี่ย ก็หลังจากที่ผมแยกกับฟ้าแล้วเนี่ย ระหว่างที่ผมเดินไปเอารถเนี่ย ผมก็เจอสองคนนั้นน่ะ แล้วผมยังไม่ทันทำอะไรมันเลยอ่ะ มันก็เข้ามาลุมซ้อมผมอ่ะ ดีนะที่อาจารย์อยู่แถวนั้นพอดีอ่ะ ไม่งั้นอ่ะผมคงเละกว่านั้นแน่ๆเลยอ่ะ แค่นั้นเหรอคะ ใช่แค่นั้นเองจ้ะเอ้ยแต่ทำไมฟ้าดูสนใจจังเลยล่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่กรณ์จะเอาไว้แน่นๆนะ ลองนิดหน่อยก็แล้วกันนะมันจะทำให้นาทีเนี่ยลืมเรื่องร้ายๆทุกเรื่อง ใจไหมพี่ ถ้าพี่ช่วยผมนะพี่แบ่งให้อุปกรณ์ผมก็มีรับรองผมปากคงไม่บอกใครหรอก จุกตื่นอยู่บ้านนี่พี่เองเฮ้ยจุก จุก จุก ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
ดี๋ยวพี่ช่วยยายด่วนเลยเอาเลยครับ พร้อมนะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พักผ่อนนะคะ เธอเข้าไปในห้องในจุกทำไม ผมก็ไปขอเฮโรอีนครับ เธอรู้ได้ไงว่าจุกมีของอยู่ เจอกับน้องเอิญนะครับ รู้ไหมว่ามันผิดกฎของโรงพยาบาล เธอทำแบบนี้จะเลิกยาได้ยังไง ค่ะ ฟ้าเอง ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ กลัวครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ ฟ้าจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ คุณจะไปไหนนะฟ้า ฟ้าไม่ไปไหนหรอกค่ะ ฟ้าจะอยู่ตรงนี้ คุณนอนพักเถอะนะคะ เพราะว่าเธอคือความงดงาม เพราะเธอวาดความฝันสดใส เมื่อเธอได้เข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โลกทั้งใบฉันดูงดงาม เพราะฉันไม่เคยมีความหวังใด ชีวิตไม่มีอะไรให้จำ ได้ยืนอยู่ตรงนี้ ได้มีวันสวยงาม เพราะมีเธอคนนี้ในใจ จะทำทุกทางเพื่อเธอทุกอย่าง ให้เธอได้อยู่ตรงนี้ตลอดไป จากใจคนคนนี้อยากบอกกับเธอไว้ ว่าทุกลมหายใจเป็นของเธอ ฟ
บร้อยไหม ครับพี่ ดี พี่ครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกพี่ ข่าวดีอะไรมึงวะ ไอ้นกกัน